สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Inspire Station สถานีเติมพลังชีวิตจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงแหล่งรวมแรงบันดาลใจให้คุณในทุกๆวันถ้าคุณผู้ฟังพร้อมแล้วเชิญรับฟังเนื้อหาได้เลยครับคุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนที่ประสบความสำเร็จหลายคนถึงมักชอบตื่นแต่เช้าคลิปนี้จะพาคุณไปค้นหาคำตอบพร้อมแบ่งปันแนวคิดสำคัญเบื้องหลังนิสัยการตื่นเช้าคุณจะได้รับแนวคิดและวิธีคิดใหม่ๆที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและความสำเร็จในชีวิตรวมถึงแรงจูงใจที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้เตรียมตัวให้พร้อมเพื่อค้นพบเคล็ดลับการตื่นเช้าแบบคนสำเร็จยามเช้าเป็นช่วงเวลาที่โลกยังเงียบสงบท้องฟ้ายังไม่ได้ปล่อยแสงอาทิตย์ออกมาเต็มที่เสียงจราจรยังไม่ดังวุ่นวายและผู้คนส่วนใหญ่ยังหลับไหลอยู่ในความอบอุ่นของผ้าห่มแต่กลับมีคนบางกลุ่มที่ตื่นขึ้นมาแล้วลุกจากเตียงอย่างตั้งใจไม่ใช่เพราะเขานอนไม่หลับไม่ใช่เพราะเขาต้องทำตามหน้าที่ใครสั่งแต่เป็นเพราะข้างในใจเขามีบางอย่างรอคอยอยู่เป้าหมายนั่นเองที่ปลุกเขาขึ้นมาจากที่นอนในยามที่โลกยังนิ่งสงบเป้าหมายที่ชัดเจนไม่ใช่แค่ความอยากไม่ใช่แค่ความฝันลอยๆแต่คือภาพที่เด่นชัดในหัวใจว่าอยากไปถึงจุดไหนอยากเป็นใครอยากเห็นอะไรเกิดขึ้นในชีวิตและเมื่อเรามีภาพนั้นชัดเจนมากพอทุกอย่างรอบตัวก็จะถูกจัดลำดับใหม่ไม่ว่าจะเป็นเวลาการใช้พลังงานหรือแม้แต่การตัดสินใจในแต่ละวันคนที่มีเป้าหมายชัดเจนมักจะไม่ใช้ชีวิตไปวันๆเพราะเขารู้ว่าทุกวันมีค่าต่อความฝันของเขาเขาจึงไม่อยากปล่อยให้เวลาร่วงหล่นไปโดยไม่มีความหมายในทางกลับกันคนทั่วไปจำนวนมากไม่ชอบตื่นเช้าไม่ใช่เพราะเขาขี้เกียจแต่เพราะเขายังไม่รู้ว่าจะตื่นมาทำไมเขายังไม่เจอสิ่งที่หัวใจเต้นแรงพอจะดึงตัวเองออกจากเตียงความไม่ชัดเจนของเป้าหมายทำให้ยากต่อการตื่นเช้าเพราะไม่มีเหตุผลมากพอที่ต้องรีบเริ่มต้นในวันใหม่หากไม่มีสิ่งใดรออยู่ข้างหน้าการนอนต่ออีกนิดก็เป็นทางเลือกที่ง่ายกว่าเสมอตัวอย่างของคนที่ใช้ชีวิตด้วยเป้าหมายชัดเจนและตื่นเช้าอย่างสม่ำเสมอคือโคบีไบรอันนักบาสเกตบอลระดับตำนานเขาเคยเล่าว่าตัวเองตื่นตั้งแต่ก่อนฟ้ายังไม่สางเพื่อไปฝึกซ้อมในขณะที่คนอื่นยังหลับอยู่เพราะเขารู้ว่าเวลาแต่ละนาทีคือโอกาสที่จะทำให้ตัวเองดีขึ้นโคบีเชื่อว่าใครที่ฝึกซ้อมก่อนก็ย่อมก้าวไปข้างหน้าก่อนนี่คือเหตุผลที่เขาไม่เคยมองการตื่นเช้าเป็นความลำบากแต่เป็นโอกาสที่จะทิ้งระยะห่างจากคู่แข่งให้มากขึ้นเรื่อยๆอีลอน มัสก์ผู้ก่อตั้งบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกก็เช่นกันชีวิตเขาถูกขับเคลื่อนด้วยความฝันที่ยิ่งใหญ่เขาฝันอยากให้มนุษย์เดินทางไปอยู่บนดาวอังคารเขาฝันที่จะเปลี่ยนโลกด้วยพลังงานสะอาดความฝันเหล่านี้ต้องใช้ทั้งเวลาและความพยายามเกินกว่าคนธรรมดาจะจินตนาการได้นั่นให้เขาเลือกตื่นเช้าเพื่อลงมือทำทันทีไม่ผัดวันประกันพรุ่งไม่ยอมให้ความสบายชั่วคราวมาขัดขวางเส้นทางระยะยาวเหตุผลที่คนมีเป้าหมายชัดเจนมักตื่นเช้าเพราะพวกเขามองเห็นคุณค่าของเวลายามเช้ายามที่โลกยังไม่เร่งรีบเสียงรบกวนยังไม่มากและสมองยังสดใหม่พร้อมจะวางแผนคิดวิเคราะห์หรือสร้างสรรค์สิ่งสำคัญที่ต้องทำยามเช้าคือพื้นที่ว่างที่ยังไม่ถูกรบกวนคือช่วงเวลาทองคำที่คนมีเป้าหมายรู้ดีว่าต้องใช้มันให้คุ้มค่าที่สุดบางคนอาจมองว่าตื่นสายไม่ได้แปลว่าไม่มีเป้าหมายแต่นั่นอาจสะท้อนว่าความชัดเจนของเป้าหมายยังไม่มากพอจะเปลี่ยนพฤติกรรมเป้าหมายที่แท้จริงต้องมีพลังมากพอจะผลักเราให้ลุกจากเตียงแม้ร่างกายยังเหนื่อยล้าต้องมีความหมายมากพอจะทำให้เราเริ่มต้นใหม่ได้ทุกเช้าโดยไม่รอให้ใครมาเตือนชีวิตของคนเราไม่ได้ต่างกันมากนักในแง่ของเวลาที่มีแต่ต่างกันตรงที่ใครใช้เวลาได้มากกว่าคนที่มีเป้าหมายชัดเจนมักจัดการเวลาตั้งแต่เช้าเพื่อให้แต่ละวันของเขาส่งตัวเองเข้าใกล้เป้าหมายอีกนิดและเมื่อทำอย่างต่อเนื่องเป้าหมายที่เคยดูไกลก็จะเริ่มใกล้ขึ้นยังไม่น่าเชื่อคนทั่วไปที่ไม่ชอบตื่นเช้าอาจยังไม่รู้ตัวว่าในความจริงเขาเองก็อยากมีเป้าหมายเพียงแต่ยังไม่เจอมันหรือยังไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ทำอยู่คือสิ่งที่ใช่หรือไม่และเมื่อยังไม่แน่ใจการตื่นเช้าก็ไม่ต่างจากการบังคับตัวเองโดยไร้แรงผลักจากภายใน
เป้าหมายที่ชัดเจนจึงไม่ได้แค่เปลี่ยนสิ่งที่เราทำแต่เปลี่ยนแม้กระทั่งเวลาและจังหวะชีวิตเปลี่ยนความคิดความรู้สึกและเปลี่ยนวิธีที่เราตื่นขึ้นมาในทุกเช้าหากวันหนึ่งคุณเจอสิ่งที่ทำให้คุณอยากตื่นมาโดยไม่ต้องพึ่งนาฬิกาปลุกวันนั้นแหละคือวันที่คุณเจอเป้าหมายที่แท้จริงเพราะการตื่นเช้าไม่ใช่แค่เรื่องของวินัยแต่มันสะท้อนถึงความหมายที่เรามีในใจถ้าคุณรู้ว่าคุณตื่นมาทำไมคุณจะตื่นง่ายขึ้นโดยไม่ต้องฝืนและเมื่อคุณตื่นขึ้นพร้อมเป้าหมายคุณจะใช้เวลาทั้งวันนั้นอย่างมีพลังและเต็มไปด้วยความตั้งใจสุดท้ายแล้วคนที่มีเป้าหมายชัดเจนไม่ได้ต่างจากคนทั่วไปตรงที่เขาเก่งกว่าแต่ต่างตรงที่เขาเริ่มก่อนเพราะเขาตื่นมาก่อนใช้เวลาก่อนและสร้างสิ่งสำคัญก่อนที่โลกภายนอกจะเริ่มขยับนั่นคือข้อได้เปรียบที่คนทั่วไปมักมองข้ามและนั่นเองที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในแบบที่คนทั้งโลกต้องหันมามองคนที่มีวินัยจะตื่นก่อนที่คนอื่นจะเริ่มคิดเพราะเขารู้ว่านาทีนั้นคือเวลาที่โลกยังไม่วุ่นวายความคิดยังไม่ถูกรบกวนและจิตใจยังไม่ถูกดึงไปกับสิ่งรอบตัวมันคือเวลาที่นิ่งสะอาดและเต็มไปด้วยศักยภาพสำหรับการเติบโตเขาตื่นขึ้นมาไม่ใช่เพราะใครสั่งแต่เพราะรู้ว่าเวลานั้นมีค่าเกินกว่าจะใช้ไปกับการนอนหลับเขาตื่นมาก่อนคนอื่นเริ่มคิดเพราะเขาไม่รอให้แรงบันดาลใจมาหาแต่ลุกขึ้นเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองการมีวินัยจึงไม่ใช่แค่เรื่องของตารางเวลาแต่คือการควบคุมตนเองในวันที่เราไม่อยากทำอะไรเลยการมีวินัยคือการเลือกในสิ่งที่ถูกต้องแม้จะไม่รู้สึกอยากทำเลยแม้แต่น้อยเพราะเขารู้ว่าอารมณ์วันนี้ไม่ใช่เหตุผลเพียงพอที่จะเปลี่ยนอนาคตการมีวินัยจึงเป็นการตัดสินใจล่วงหน้าว่าเราจะทำสิ่งที่ควรทำไม่ใช่แค่ทำตามความรู้สึกชั่ววูบการตื่นเช้าสะท้อนวินัยอย่างลึกซึ้งเพราะมันคือช่วงเวลาที่ร่างกายยังต่อต้านใจยังลังเลและสมองยังขี้เกียจที่สุดแต่ถ้าเราชนะช่วงเวลานั้นได้เราจะสามารถชนะช่วงเวลาที่ยากยิ่งกว่านั้นได้ตลอดวันเพราะมันเริ่มจากชัยชนะที่เราได้กับตัวเองก่อนใครเมื่อเราตื่นเช้าเรามีเวลามากกว่าคนอื่นไม่ใช่แค่ในแง่ของชั่วโมงแต่คือการมีพื้นที่ว่างให้คิดให้สงบและให้เติบโตโดยไม่ต้องเร่งรีบหลายครั้งคนที่ล้มเหลวในชีวิตไม่ได้ล้มเพราะเขาไม่มีความฝันแต่เขาขาดวินัยที่จะเดินไปหาฝันนั้นอย่างสม่ำเสมอเขาเริ่มแล้วหยุดเริ่มแล้วท้อเริ่มแล้วเปลี่ยนทางและวงจรนี้วนไปเรื่อยๆโดยไม่มีจุดหมายที่ชัดเจนความล้มเหลวจึงไม่ใช่ความผิดพลาดครั้งใหญ่แต่คือการยอมแพ้เล็กๆหลายครั้งที่เกิดขึ้นซ้ำๆโดยที่เขาไม่รู้ตัวในทางกลับกันคนที่ประสบความสำเร็จจำนวนมากเริ่มต้นจากการมีวินัยในสิ่งเล็กๆอย่างการตื่นเช้าฝึกฝนจดบันทึกทบทวนและทำซ้ำทุกวันแม้ในวันที่ไม่มีใครเห็นแม้ในวันที่ไม่มีใครให้กำลังใจเพราะพวกเขาไม่รอแรงเชียร์แต่เลือกสร้างพลังจากภายในวินัยยังเป็นเหมือนกล้ามเนื้อยิ่งใช้ยิ่งแข็งแรงยิ่งฝืนยิ่งเติบโตเราอาจเริ่มจากสิ่งเล็กๆอย่างการตื่นให้ตรงเวลาการจัดโต๊ะทำงานให้เป็นระเบียบการอ่านหนังสือทุกวันเพียงไม่กี่หน้าแต่เมื่อเราทำมันอย่างสม่ำเสมอมันจะกลายเป็นนิสัยและนิสัยจะกลายเป็นวิถีชีวิตที่ผลักดันเราไปไกลเกินกว่าที่เราคิดว่าเป็นไปได้การมีวินัยจึงเปรียบเสมือนการเดินบนเส้นทางที่มั่นคงไม่หวือหวาแต่ก้าวไปข้างหน้าเสมอแม้จะช้าแต่แน่นอนคนที่ตื่นก่อนจึงมีโอกาสคิดก่อนทำก่อนปรับก่อนและเรียนรู้ก่อนซึ่งทั้งหมดนี้รวมกันกลายเป็นความได้เปรียบที่ไม่ต้องแข่งกับใครแค่แข่งกับตัวเองเมื่อวานเราอาจมองเห็นภาพของคนที่เคยล้มเหลวมาก่อนเช่นนักธุรกิจที่หมดตัวหลายครั้งหรือคนที่สอบตกซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ในที่สุดกลับพลิกชีวิตได้เพราะเขาเริ่มเปลี่ยนด้วยวินัยเขาเริ่มตื่นเช้าเริ่มอ่านเริ่มคิดเริ่มวางแผนเขาเปลี่ยนวิธีจัดการเวลาและพลังงานของตัวเองก่อนที่จะเปลี่ยนโชคชะตาและวินัยนี่เองที่เป็นเส้นแบ่งระหว่างคนที่ปล่อยชีวิตไหลไปตามกระแสกับคนที่ลุกขึ้นมากำหนดทิศทางชีวิตของตัวเองถ้าเราถามว่าเราจะเป็นคนมีวินัยได้อย่างไร
คำตอบคือให้เริ่มทันทีโดยไม่ต้องรอแรงบันดาลใจให้เราตัดสินใจว่าจะทำสิ่งที่ถูกต้องแม้ใจยังไม่พร้อมให้เราเริ่มทำสิ่งเล็กๆที่สำคัญก่อนเรื่องใหญ่ๆที่เรายังไม่กล้าทำการสร้างวินัยจึงไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์แต่คือเรื่องของการลงมือทำซ้ำจนกลายเป็นธรรมชาติเมื่อเราตื่นก่อนคนอื่นเริ่มคิดนั่นหมายความว่าเราเริ่มต้นได้ก่อนเตรียมตัวได้ก่อนวางกลยุทธ์ได้ก่อนและเข้าเส้นชัยได้ก่อนโดยไม่ต้องวิ่งเร็วกว่าคนอื่นเลยด้วยซ้ำแค่เริ่มก่อนก็เพียงพอแล้วที่จะเปลี่ยนเกมชีวิตของเราไปตลอดกาลและสิ่งที่พาเราไปถึงจุดนั้นได้ก็คือวินัยไม่ใช่โชคไม่ใช่พรสวรรค์แต่คือพลังของการควบคุมตัวเองที่ทำได้ในทุกวันแม้ไม่มีใครเห็นแม้ไม่มีเสียงปรบมือแต่เรารู้ว่าทุกเช้าที่ตื่นมานั้นมีค่ามากกว่าความฝันที่ไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยลองนึกภาพยามเช้าตรู่ที่ท้องฟ้ายังไม่ทันสว่างดีถนนหนทางยังเงียบสงบไม่มีผู้คนขณะที่คนอื่นยังนอนหลับอยู่ใต้ผ้าห่มอุ่นๆคุณกลับลุกขึ้นมาเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความมุ่งมั่นการตื่นขึ้นมาในช่วงเวลาที่คนอื่นยังหลับไหลนี้เองที่ทำให้เรารู้สึกว่าในขณะที่คนอื่นยังนอนเรากำลังนำอยู่1 ก้าวการตื่นก่อนคนอื่นหมายความว่าคุณมีเวลาเพิ่มขึ้นในมือบางคนอาจตื่นเช้ากว่าคนอื่นเพียง1 ชั่วโมงแต่ชั่วโมงนั้นคือโอกาสทองที่คุณจะใช้ทำสิ่งที่มีประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นการทำงานอดิเรกอ่านหนังสือออกกำลังกายหรือเตรียมความพร้อมสำหรับงานในวันนั้นขณะที่คนอื่นยังไม่ได้แม้แต่จะเริ่มต้นวันใหม่คุณกลับได้เริ่มก้าวแรกไปแล้วยามเช้าเป็นช่วงเวลาที่สมองสดชื่นและปลอดโปร่งที่สุดเพราะได้รับการพักผ่อนเต็มที่ตลอดคืนเมื่อไม่มีเสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ไม่มีอีเมลหรือข้อความด่วนเข้ามารบกวนคุณจึงสามารถจดจ่อกับสิ่งที่ทำได้อย่างเต็มที่สมาธิที่เกิดขึ้นในช่วงเช้านี้ช่วยให้คุณทำงานหรือเรียนรู้ได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นในขณะที่คนอื่นยังคงหลับและไม่ได้ใช้สมองในช่วงเวลานี้คุณกลับใช้ช่วงเวลานี้ในการสร้างสรรค์และพัฒนาตัวเองช่วงเช้าตรู่ยังเป็นเวลาที่เหมาะแก่การทบทวนเป้าหมายและวางแผนล่วงหน้าสำหรับวันใหม่ในความสงบเงียบของตอนเช้าคุณสามารถคิดทบทวนสิ่งที่ต้องทำจัดลำดับความสำคัญของงานและตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพการเตรียมตัวเช่นนี้ทำให้คุณรู้ว่าควรเริ่มต้นที่จุดไหนและมีทิศทางที่ชัดเจนตั้งแต่เช้าแตกต่างจากคนที่ตื่นสายซึ่งอาจรีบลุกขึ้นมาโดยไม่มีแผนตรงเข้าสู่วันใหม่อย่างสับสนและเร่งรีบการตื่นเช้าทำให้คุณมีเวลาจัดกับกิจวัตรตอนเช้าโดยไม่ต้องเร่งรีบคุณสามารถลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสายรับประทานอาหารเช้าที่มีประโยชน์จิบเครื่องดื่มอุ่นๆอย่างสบายใจก่อนที่จะออกเดินทางไปทำงานหรือเรียนหนังสือการออกจากบ้านแต่เช้าหมายความว่าคุณมีโอกาสเลี่ยงรถติดและความวุ่นวายในชั่วโมงเร่งด่วนช่วยให้จิตใจสงบและมีสมาธิก่อนถึงที่หมายผิดกับคนที่ตื่นสายแล้วต้องรีบแต่งตัวแบบลนลานอาจพลาดมื้อเช้าและไปถึงที่ทำงานด้วยความเครียดตั้งแต่เริ่มวันเวลาพิเศษในตอนเช้ายังเปิดโอกาสให้คุณได้พัฒนาตัวเองในแบบที่คนอื่นอาจไม่มีเวลาเช่นคุณอาจใช้เวลานี้ในการออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงให้ร่างกายและปลุกพลังให้สมองการอ่านหนังสือดีๆสักบท2 บทในยามเช้าช่วยเพิ่มพูนความรู้และแรงบันดาลใจหรือบางคนอาจใช้เวลานี้ในการทำสมาธิฝึกจิตใจให้สงบก่อนเริ่มวันจริงช่วงเวลาสั้นๆเหล่านี้เมื่อทำเป็นประจำทุกวันจะสั่งสมให้คุณก้าวหน้าขึ้นทีละเล็กละน้อยในขณะที่คนอื่นยังหลับและไม่ได้ลงทุนเวลาให้ตัวเองเลยลองเปรียบเทียบคน2 คนที่มีเป้าหมายเหมือนกันคนแรกตัดสินใจตื่นแต่เช้าทุกวันส่วนอีกคนมักปล่อยให้ตัวเองนอนต่อจนสายเมื่อถึงเวลา7 โมงเช้าคนแรกอาจออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยอาบน้ำแต่งตัวพร้อมและอ่านหนังสือหรือวางแผนงานเสร็จไปแล้วในขณะเดียวกันคนที่ยังนอนอยู่เพิ่งจะงัวเงียตื่นขึ้นมาเริ่มต้นวันด้วยอาการเบลอๆและต้องรีบเร่งทุกอย่างให้ทันเวลาผลลัพธ์ที่ตามมานั้นชัดเจนคนที่ตื่นเช้าจะมีความพร้อมและความมั่นใจเมื่อเริ่มงานหรือการเรียน
เขาสามารถลงมือทำงานสำคัญตั้งแต่เช้าขณะที่สมองแจ่มใสและมักจะทำงานเสร็จไปได้มากก่อนที่เพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนร่วมชั้นที่ตื่นสายจะทันตั้งตัวคนที่ตื่นสายกว่าจะรู้สึกเหมือนวิ่งไล่ตามตลอดวันเพราะยังตั้งสติไม่ทันและต้องคอยเร่งมือให้ทันกำหนดเวลาความแตกต่างเล็กๆนี้เมื่อเกิดขึ้นทุกวันจะยิ่งสะสมเป็นความได้เปรียบที่เห็นได้ชัดในระยะยาวไม่น่าแปลกใจที่คนที่ประสบความสำเร็จมากมายต่างพูดตรงกันถึงคุณค่าของการตื่นเช้าหลายคนใช้ช่วงเวลาก่อนพระอาทิตย์ขึ้นในการคิดอ่านวางกลยุทธ์และสร้างนิสัยที่ดีให้กับตัวเองมีงานวิจัยหนึ่งที่เคยสำรวจกลุ่มคนจำนวนมากพบว่าคนที่เริ่มต้นวันตั้งแต่เช้ามืดและทำงานได้ดีในช่วงเช้ามักประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมากกว่าคนที่ตื่นสายเหตุผลหนึ่งคือพวกเขาหลีกเลี่ยงความเร่งรีบวุ่นวายทำให้จิตใจสงบและความเครียดลดลงส่งผลให้พร้อมรับมือกับความท้าทายต่างๆได้ดีกว่าท้ายที่สุดแล้วแนวคิดในขณะที่คนอื่นยังนอนเรากำลังนำอยู่19สะท้อนความจริงที่ว่าการลงมือทำก่อนย่อมสร้างความได้เปรียบการตื่นเช้ามอบช่วงเวลาล้ำค่าที่หลายคนมองข้ามและใครก็ตามที่ใช้ช่วงเวลานี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดก็กำลังเก็บสะสมชัยชนะเล็กๆในทุกๆวันก้าวเล็กๆที่นำหน้าคนอื่น19นี้เองที่สามารถกลายเป็นก้าวกระโดดของความสำเร็จในอนาคตเมื่อคุณมองย้อนกลับมาคุณจะรู้สึกภูมิใจที่ได้เลือกตื่นขึ้นมาแล้วคว้าโอกาสไว้แทนที่จะปล่อยให้มันหลุดลอยไปในตอนที่คนอื่นยังหลับไหลสุดท้ายนี้หากคุณผู้ฟังทุกท่านชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้รบกวนคุณผู้ฟังทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Inspire Station เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเราทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ